จังหวัดน่านเกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายพื้นที่ส่งผลให้บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรเสียหายโดยเฉพาะที่อำเภอท่าวังผาบ้านวังว้าบ้านเรือนกว่า80หลังถูกพายุพัดถล่มพังเสียหายในจำนวนนี้มี10หลังถูกลมพายุพัดหลังคาบ้านหายไปทั้งแถบขณะที่บ้านน้ำฮาวตำบลจอมพระบ้านเรือนเสียหายอีกหลาย10หลังมีต้นไม้ใหญ่โค่นทับสายไฟฟ้าส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างนอกจากนี้ที่อำเภอเมืองน่านฝนที่ตกหนักทำให้เกิดอุบัติเหตุบนถนนยันตระกิจโกศลเส้นทางไปอำเภอเวียงสาขาออกบ้านดู่ใต้โดยมีรถยนต์ชนกัน5คันโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนที่โรงพยาบาลน่านต้นไม้ใหญ่ต้านแรงลมไม่ไหวหักโค่นทับรถยนต์เจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการเสียหายหลายคันขณะเดียวกันพื้นที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬทหารนำกำลังเข้าช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬสรุปความเสียหายมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบกว่า200หลังคาเรือนใน4อำเภอหนักสุดคือที่อำเภอเซกาขณะที่พื้นที่การเกษตรอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรต่อไป